สวัสดีค่ะวันนี้มีสูตรเค้กสปันวานิลามาฝากค่ะเป็นเค้กสปันสูตรนุ่มทำกี่ครั้งก็ไม่ผิดหวังนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราเตรียมไข่ไก่เบอร์2-3 ฟองค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือกลิ่นวานิลาค่ะนมข้นจืดและน้ำเปล่าจากนั้นก็ใส่ SP ค่ะโดยป้ายไปที่หัวตะกร้อนะคะแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเราจะใช้สปีดสูงนะคะในการตีแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 6-7 นาทีตีส่วนผสมให้มีความข้นแล้วก็ขาวแบบนี้ค่ะระยะเวลาการตีของแต่ละเครื่องอาจจะไม่เท่ากันนะคะแต่ก็คือตีให้มีลักษณะข้นแล้วก็สีขาวแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปนะคะลงไปในส่วนผสมค่ะพอเราร่อนแป้งเค้กแล้วเดี๋ยวเราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อคนกันให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายค่ะจากนั้นเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางประมาณ2 นาทีค่ะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะนำเนยละลายมาผสมค่ะใช้เนยสดละลายนะคะโดยการนำเนยไปเวฟในไมโครเวฟนะคะเนยที่ใช้จะต้องยังมีความอุ่นนะคะไม่ร้อนจัดจนเกินไปแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปค่ะนำส่วนผสมส่วนหนึ่งมาผสมในเนยละลายค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นำเนยละลายกับส่วนผสมนี้นะคะไปใส่ในส่วนผสมที่เหลือค่ะพอใส่ส่วนผสมของเนยละลายหมดแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำนะคะ1 นาทีค่ะพอตีครบ1 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในพิมพ์เค้กค่ะสูตรนี้สามารถใส่ได้ถึง3 ปอนด์นะคะเสร็จแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์เค้กค่ะโดยวางกระดาษไขไว้ด้านล่างค่ะใส่ในปริมาณ3/4ของพิมพ์เค้กนะคะพอเทครบหมดแล้วก็ให้เรากระแทกพิมพ์เค้กกับพื้นเบาๆนะคะเพื่อไล่อากาศค่ะหรือตบที่ก้นพิมพ์เค้กก็ได้ค่ะเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบค่ะโดยใช้ไฟบนล่างนะคะนาน 30-35 นาทีนะคะแล้วแต่เตาค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาวางพักไว้บนตะแกรงโดยไขว้คว่ำหน้าไว้นะคะแล้วก็พอเค้กอุ่นๆแล้วเนี่ยเราจะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะใช้มีดแซะด้านข้างนะคะเพื่อให้เค้กหลุดออกมาได้โดยง่ายค่ะพอแซะด้านข้างเสร็จแล้วก็ให้คว่ำลงค่ะจากนั้นก็ยกพิมพ์เค้กออกค่ะเสร็จแล้วก็นำกระดาษที่รองอบออกค่ะแล้วเราก็จะพักเค้กไว้ให้เย็นนะคะพอเค้กเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาตัดเนื้อเค้กให้ดูกันค่ะสามารถสไลด์ได้ถึง3 ชั้นนะคะหน้าเค้กด้านบนที่ไม่สวยเดี๋ยวเราก็จะสไลด์ออกนะคะเนื้อเค้กมีความนุ่มมากเลยค่ะถ้าใครชอบทำเค้กสปันเนี่ยลองทำสูตรนี้ดูนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะเค้กสปันสูตรนี้สามารถต่อยอดเป็นเค้กอื่นๆได้อีกด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ